ภูวินครับผมเสียงดังมากคุณหยุดเสียงด้วยมือเปล่าผมมีพลังวิเศษนี่อันนี้รู้สึกแบบเป็นเกียรตินะเพราะว่าปกติแล้วแฟนคลับพวกเราคือจะเงียบกันมากเลยใช่ต้องขอบคุณทางพี่มากได้เลยครับก็สวัสดีทั้งปอนแล้วก็คุณภูวินครับต้อนรับสู่กตัญญูทูไนท์ครับผมอย่างแรกก่อนผมได้ข่าวมาว่านอกจากคุณจะซื้อร้านอาหารอิตาลีแล้วครับผมคุณซื้อช่องแกมมี่ด้วยก็ตามที่เห็นในงานแถลงข่าวเลยครับมูลค่าที่คุณซื้อไปเป็นจำนวนจำไม่ได้ครับกำลังปรึกษาเลขาอยู่ครับถ้าเขาไปติดต่อซื้อผมถามตรงๆเลยคุณซื้อรายการผมไปด้วยได้ไหมจริงๆก็เหมือนอยู่แล้วนะวันนี้คุณใส่สูทมานี่ผมขอเป็นคุณดีนะผมขอเป็นคุณดีนะแต่พี่ยูอัปทูเดตมากเลยนะคือเมื่อคืนเพิ่งออน EP 3 ไปใช่ไหมแล้วก็คือชุดนี้เลยใช่ชุดนี้เลยที่อะไรนะจะไปบางกระเจ้าใช่ดูจริงพี่ยูดูจริงจะไปซื้อตึกที่บางกระเจ้าเพราะว่าจู่ๆท้องฟ้าก็วิปริตแปรปรวนมา คือจริงๆเรามีคำถามเยอะแยะมากมายเลยแต่ผมอยากคำถามที่เรียบง่ายเลยพวกคุณเป็นคนยังไงกันครับตอนคุณไม่ผมเห็นคุณในคลิปแล้วคุณนี่เบียวเลยนะใช่เพราะเมื่อกี้เดินเข้ามาพี่ก็บอกโหโคตรเบียวเลยอ่ะก็จริงๆก็เป็นคนใจดีครับเป็นคนน่ารักสนุกแบบคุณทีก็คล้ายๆแหละแต่แค่ไม่รวยเหมือนเขาแค่นั้นเองแบบนั้นแหละครับแล้วภูวินเขาเป็นเขาดื้อไหมเขาดื้อกับหมอนใบนั้นหรือเปล่าที่เดิมฝันย้ำหนุนดื้อกับหมอนคนเราต้องดื้อยังไงใช่ไหมพี่ไม่คุณเข้าฉากนั้นแล้วคุณไม่หลุดขำได้ไงวะก็เกือบหลุดอยู่ตอนจังหวะที่แบบผมมองตาค้างแล้วปิดกระจกขึ้นอ่ะใช่อันนั้นมีความเห็นอยู่หน้าแบบเหมือนจะอมยิ้มออกมาแล้วแต่ว่าอั้นไว้ได้มันยากมากเลยนะพี่ในการเล่นเรื่องนี้คือแบบคือเรื่องนี้มันมีความหลายๆช็อตที่มันจะมีความแบบตลกธรรมชาติอ่ะมันอธิบายไม่ถูกแล้วมันเป็นมวลที่ผมบอกเลยว่ามันสนุกมากๆหน้ากองแล้วก็กั้นขำกันสุดๆไปเลยแบบหลายๆฉากมันก็ทำให้เราแบบเปิดต้องรีเทคกันหลายๆรอบหน่อยเพราะว่ากว่ามันจะได้เนี่ยมันแบบมันจะกระตุกแบบปากมันจะกระตุกนิดนึงคนที่กระตุกคือคนพูดหรือคนฟังมันมีซีนใน EP 1ไอเนี่ยนะเราพีชัยรัตน์อันนี้หลุดระอาใจจะใช่แล้วก็มันก็จะมีหลายๆซีนที่คนพูดเขาพูดเองแล้วเขาขำเองคือประเด็นคือคนรอบตัวยังไม่ขำด้วยแต่ว่ามันเสียงในหัวใช่เสียงในหัวมันเล่าเรื่องไปแล้วคือผมต้องเป็นคนพูดไงอย่างไรดูดพิษงูด้วยปากมีแต่ในละครน้ำเน่าอย่างเงี้ยไม่คุณต้องพูดให้มันเหมือนในฉากนั้นหน่อยได้ไหมมันเป็นฟิลยังไงว่าดูดพิษงูด้วยปากมันก็มีแต่ในละครน้ำเน่าเท่านั้นแหละพูดอะไรออกมาแต่ละคำตลาดเนี่ยอะไรเขาพูดไปเขาจะเริ่มขำคือเวลาพูดแล้วเขาเริ่มขำคือเวลาพูดอ่ะพี่เอ็กจะชอบบอกว่าผู้กำกับจะชอบบอกว่าให้ต้องจริงจังแต่มันประโยคมันตลกกันแล้วหัวเราคือจริงจังมันตีกันอยู่ในหัวเลยผมถามหน่อยตอนแรกที่คุณได้บทเรื่องราวเป็นยังไงเขาเสนอเขาชวนคุณยังไงเขาเอาบทให้คุณอ่านไหมว่าคุณต้องพูดอะไรประมาณอย่างนี้ตอนแรกเหมือนเขายังไม่เอาบทมาให้ซะทีเดียวพี่เขาเหมือนแบบค่อยๆตะล่อมก่อนเขาแอบมาถามก่อนแบบภูวินปกติเป็นคนชอบถ่ายรูปไหมนะถ่ายรูปเป็นไหมดูนี่นั่นแล้วก็ตอนที่เขาไปหาปอนเขาก็บอกว่าอะไรนะเขาก็จะชอบถามว่าแบบว่าแบบปีหน้าอายุ24แล้วใช่ไหมเคยดูละครป่ะเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยถามอะไรอย่างนั้นไม่ถึงยังไงหมายถึงว่าเขาเพราะว่าคือตัวละครทั้งคุณทีกับพีชเขาจะอายุมากกว่าอายุพวกเราครับโตกว่าใช่แล้วเขาจะถามว่าแบบเขาเหมือนเขาแอบถามว่าปอนเคยดูละครพวกนี้ไหมที่จะเป็นเรฟเฟอเรนซ์ในเรื่องใช่แล้วก็วันหนึ่งเขาก็เลยเรียกเขาไปห้องประชุมแล้วก็แบบมีสคริปต์เนี้ยสนใจไหมสคริปต์แรกที่ได้อ่านคืออะไรที่คุณเห็นตอนนั้นจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับผมคือตอนนั้นมันจะเหมือนแบบว่าเขาเสนอมาประมาณแบบ2-3 เรื่องอะไรอย่างเงี้ยใช่ตอนนั้นคือจำได้ว่าเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเรียกไปทำไมตอนแรกใช่มันเข้าไปแล้วบอกว่าพี่มีละครเริ่มต้นดีเหมือนกันเนาะไม่รู้เลยจำได้ตอนนั้นเขาบอกเขาจะอยากคุยด้วยเขาบอกว่าพี่มีซีรีส์อยากจะเสนอพวกเราเดี๋ยวพี่จะกำกับเองเนี่ยเขาพูดแบบนี้เขาพูดด้วยน้ำเสียงแบบนี้เลยเหรอน้ำเสียงแบบนี้เลยพี่มันเบี้ยวแต่พุ่งกลับแล้วด้วยเบี้ยวแต่พุ่งกลับพี่มีซีรีส์
และพี่จะกำกับเอง ต้นแบบทุกอย่างของเรื่องนี้มาจากผู้กำกับ เอาเหรอ ผู้กำกับ คือผมจะลงเบื้องหลังไว้ตลอดทุก EP ที่เวลาพี่เอกเล่นคือเสียงพี่เขาจะแบบเดี๋ยวพี่จะกำกับเองอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วคุณตอนคุณรู้ชื่อเรื่องซีรีส์อ่ะมีสติหน่อยคุณที ผมรู้สึกไงวะ คือผมจำได้ว่าคือผมอะยังไม่เท่าไหร่ผมยังแบบตั้งใจฟังเขาเล่า แต่ผมจำได้ว่าผมหันไปมองข้างๆคือมันเป็นห้องประชุมใช่ไหมพี่ ครับ พี่ยืนอยู่ข้างหน้าผมเป็นโต๊ะแล้วก็อันนี้เป็นโซฟาใช่ไหม แต่ผมจำได้แค่ว่าเขาบอกว่าบทมันจะค่อนข้างเบียวหน่อยนะ พูดบทละครฟิลแบบว่าพี่ชาวีในน้ำตากับประเทศ ผมจำได้แค่ว่าผมหันไปข้างๆอะข้างๆอะยิ้มแล้ว ข้างๆผมว่า เต้นเหรอ ใช่ เต้นเหรอ ผมจำได้แค่ว่าข้างๆผมยิ้มอย่างนี้แหละ แล้วพอผม ยิ้ ยิ้ ม ม เก็ ปุ๊ บบ อาการยิ้มเก็บอาการ พอผมยิ้มปุ๊บคันนี้บอกว่าอุ๊ยอันนี้เอาเลยละกัน คือผมเป็นเพื่อนผมแล้วผมก็แบบโอเคงั้นเอาเลยละกัน ใช่ใช่ คือตอนแรกไม่ได้ฟังเรื่องอื่นด้วยคือแบบเขาเสนอ2-3เรื่องใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องแรกที่เขาพูดถึงแล้วก็เลยบอกโอเคตั้งแต่เรื่องนี้เลย เพราะว่าเพื่อนผมอ่ะเขาใจเขาไปแล้วอ่ะ ไปแล้วอยากเล่น ใจเขายิ้มแล้วอ่ะ ทำไมใจไปแล้วเล่าให้ฟังหน่อยตอนที่อมยิ้มอยู่ในใจตอนนั้น คือ เสียงในหัวเป็นยังไง คือผมรู้สึกว่าเราเคยดูน้ำตากรรมเทพจริง แหม ๆ แล้วเราชอบ เราเค คุณ ย ชอบคุณชาวีอย่างเงี้ยเหรอ คือถ้าเกิดผมพูดแบบนั้นในชีวิตจริงที่แบบไม่ได้มีเหตุและผลในการที่จะต้องมีซีรีส์อะไรเงี้ยมันจะดูแบบดูแปลกไงแต่พอแบบเราได้เล่นเรื่องนี้ก็มีเหตุผลแล้วว่าทำไมจะพูดอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวก่อนนะ แล้วก่อนหน้านั้นคุณเคยพูดแบบนั้นในชีวิตจริงไหม ไม่เคยพูดเลยครับไม่เคยพูดไม่กล้าพูดเดี๋ยวคนจะมองว่าอะไรวะอะไร ไม่แต่ว่าเรา แต่ขอเล่าเพิ่ม ได้ นิดนึง คุยนะ คือเขาอ่ะเคยพูดกับผมตอนถ่ายคุณทีจบแล้วตอนแบบออนไพลอตไปเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาบอกกับผมว่า การที่ได้ออนไพลอตคุณทีอ่ะดีเหมือนกันนะเพราะมันทำให้กูรู้สึกว่าเวลากูพูดประโยคพวกเนี้ยที่กูเคยอยากพูดในสมัยก่อนอ่ะกูมีเหตุผลในการพูดแล้วคนจะมองกูว่ากูไม่แปลก ผมบอกนี้จริงๆ สังคมยอมรับสักที มีเหตุและผลก็ต้องขอบคุณในมีสติในคุณทีมากๆขอบคุณทั้งสกอร์จังหวะต่างๆ ที่ทำให้มันดูตลกขึ้น ไม่คุณรู้สึกยังไงแบบเป็นมีมเต็มไปหมดเลยเนาะไแบบ เยอะมากโดยเฉพาะ เปิดกระจก TikTok ออกมาอย่างเงี้ยใช่ จะดื้อนะอะไรเงี้ย จริง เดี๋ยว ๆตอนแรก หมอนใบ ตอนแร นั้น ก อะไรเงี้ย ก็แบบคือเราก็ไม่รู้หรอกว่ากระแสจะเป็นยังไง แต่ว่าแค่ตอนนั้นตอนถ่ายทำมันสนุกคือมันก็เอนจอยในการเล่นซีรีส์เรื่องนี้แหละตอนที่เหลือก็มารอดูว่าทุกคนจะชอบไหมก็ต้องขอบคุณทุกคนครับผมเพราะว่าเห็นดูชอบกันเยอะเลยอะ ใช่ใช่ เห็นดูแบบ เรียกว่าซีรีส์มีสติหน่อยคุณทีทำให้คนดูมีสติหน่อยคนดู ใช่ ทุกคนก็ชื่นชอบกันไป แล้วล่าสุดคือ Amazing มาก ยังไงบ้าง คือแบบพวกผมอ่ะคือตอนเล่นมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าคือมันรู้สึกว่าตลก แต่มันไม่ได้รู้สึกตลกขนาดนั้นแล้วแต่พอมันปล่อยออกไปอ่ะเห็นมันโดนเส้นคนไทยแบบเยอะมากแล้วก็ล่าสุดของเมื่อคืนใช่ไหมที่พี่ในซูเปอร์จูเนียร์ เอาไปพูด เหลือแต่เชื่อ ใช่ อันนี้คือแบบ เนี่ย เมื่อเช้าคือส่งกันให้อยู่ว่าแบบเฮ้ย อะไรเขายังไง แบบเฮ้ย คือเมื่อวานนี้เห็นว่ามีแบบคอนเสิร์ตของพี่ซูเปอร์จูเนียร์ ครับ คือเราก็ ใช่ รู้จักพวกเขาอยู่แล้วแหละ ครับ แล้วเห็นแบบพี่คนนั้นเขาชื่ออะไรนะครับพี่คิวยอนเขาบอกว่าอะไรนะ ราตรีสวัสดิ์นะ คนดื้ออะไรเงี้ยโอ้รู้สึก ซึ่งตอนแรกอะเขาพูดบนเวทีว่าไอจะคียี่อยู่ให้แหลก ซึ่งตอนแรกพวกผมก็คุยกันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่าแบบเอ้ยใช่หรือเปล่าแต่ไม่น่าใช่มั้งเพราะมันเป็นประโยคที่ดังอยู่แล้วของ ใช่ คนไทย ไม่เคยได้ยินอยู่แล้ว สักพักเมื่อเช้า อ่า เปิดมาอย่าดื้อกับหมอนใบนั้นนะโอเครู้แล้วมาจากเรื่องผมเนี่ยแหละก็แบบโอ้โหว้าวจริงๆว้าวจริง แล้วคนดูปรบมือกับอะไรแบบเนี้ย คุณทำให้ซุปเปอร์จูเนียร์กลายเป็นคนเสียคนอย่างเงี้ย แต่ผมดีใจอะต้องขอบ ครั คุ บ ณทางพี่ซูเปอร์จูเนียร์ ยินดี มาก ด้วย ๆ ดีใจ ช่ มากๆดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณทางพี่ซูเปอร์เนียร์แล้วก็ขอบคุณคนที่เผยแพร่สิ่งนี้ไปให้พี่เขาด้วย เฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้พูดกันว่าในตัวละครมันจะโตขึ้นนิดนึง ใช่ คุณต้อง ใช่ครับ ทำกันบ้านกับตัวละครนี้ยังไงบ้างนอกจากไปดูละครดูอะไรเงี้ยผมก็ต้องเรียนรู้ว่าคนรวยเขาจะชีวิตยังไงนะ เฮ้ยน่าสนุกคุณทำยังไงคุณเรียนรู้ยังไง เพราะภาพจำของผมอะคือเราก็เคยรับบทเป็นคนรวยแหละ แต่คนจะจำว่าเราเป็นคนจนซะส่วนใหญ่ แต่อันนี้มันดูรวยจัดเลยอะ ดูรวยจัดเลย ก็จะซื้อนู่นซื้อนี่คนบ้าอะไรอยู่ๆจะให้เงินคนทั่วไปเป็นล้านๆนึกออกใช่ไหมพี่ คุณทำไงคุณทำยังไงคุณไป ก็ เรียนรู้ จ ยังไง ริงๆแล้วพี่เอกเขาจะให้เวิร์กช็อปเรื่องความแบบขี้อวดและการเป็นมาเฟียซะส่วนใหญ่แหละเพราะว่าส่วนตัวผมไม่ใช่คนขี้อวดไงนี่พูดเรื่องจริงไม่ใช่คนขี้อวดแล้วแบบคือพอจะต้องแบบคือประโยคเดียวนั้นได้แล้วชอบเลยนะ ประโยคได้แล้วแต่อินเนอร์ความรวยข้างในมันต้อง อินเนอร์ความดูแบบดูเป็น รวย มาเฟียดูแบบดูกล้าสั่งคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยต้องเวิร์กช็อปใช่เขาจะบอกว่ามีการ์ดเบียร์ว่าปอนการ์ด
พี่ซันนี่ อ่า การ์ดมาเฟียอะไรอย่างเงี้ยมันจะเหมือนกับให้เราหยิบมาใช้ตอนที่แบบ acting อยู่ตอนนั้นใช่ใช่ แล้วจริงๆไหมที่เขาไม่ได้เป็นคนขี้อวด ไม่ได้ขี้อวดจริง อ่า ๆ เบียวอาจจะจริงแต่ขี้อวดอาจจะยัง แล้วของภูวินต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง ของผมน่าจะเป็นเรื่องความนิ่งมากกว่าครับผม อ๋อเหรอ คือนอกจากตัวละครที่มันอายุมากขึ้นแล้ว แล้วก็ตัวละครเนี้ยมันมี ต้องถ่ายรูปด้วยป่ะ มันมี personality ที่สงบพี่ต้องถ่ายรูปต้องเล่นแบบเครื่องดนตรีแบบแฮนด์แพนต้องทำนู่นนี่นั่นที่มันแบบ peaceful มากๆ แล้วจริงๆแล้วตัวผมเป็นคนที่แบบ energy ค่อนข้างเยอะ เป็นคนแบบอยู่ไม่สุขก็เลยเหมือนต้องโทนความนิ่งขึ้นมาเยอะเหมือนกันครับผม ถ้าสมมุติว่าอย่างนี้เข้าบทคุณเบียวอยู่แล้ว คุณก็พูดได้อยู่แล้ว แล้วคุณถ่ายรูปจริงได้ปะ ถ่ายรูปจริงได้ครับผมแต่สวยไม่สวยไม่รู้นะ ลองได้ไหม ลองได้เหรอลองได้ เาก ลองได้ มาให้ภูวินถ่าย จริงป่ะฮะผมจะพยายามถ่ายพี่ยูให้หล่อที่สุดเท่าที่ผมทำได้ มาคุณทีคุณมานั่งอยู่ตรงนี้ ผมสัมภาษณ์มาเฟีย ตรงไหนครับตรงไหน คุณนั่งตรงนี้ตรงไหนก็ครับแล้ว พวกเธอต้องขอบคุณพี่อยู่นะเนี่ย สวัสดีครับคุณทีครับ สวัสดีครับ ต้อนรับสู่กตัญญูทูไนท์ครับคุณที ครับผม เป็นเกียรติอย่างยิ่ง ได้ยินมาว่าเรื่องการลงทุนหรือว่าการอะไรต่างๆ ของคุณทีเนี่ย ถือว่าสนใจในหลาย ๆ พื้นที่ สนใจในหลายๆพื้นที่เลย จริงๆพื้นที่แปลงนี้ก็สนใจเป็นพิเศษเหมือนกัน อันนี้เป็นตึกครับไม่ใช่พื้นที่ ฉันหมายถึงพื้น พื้นที่ ที่ ที่ ละแวกสยามตรงนี้ ถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อคุณซื้อทั้งหมดเลยไหมครับ ฉันจะเหมาทั้งหมดเลย โอ้ สยามพารากอน เฮ้ย สยามสเคป เฮ้ย ทุกที่เลย คุณทีมีเรื่องลำบากใจในชีวิตบ้างไหม ไม่ คุณ มี ที นะ หันไปมองกล้องหน่อยได้ไหมครับคุณทีลองถามช่างภาพคนนี้หน่อยครับว่ารูปที่ได้เป็นยังไงบ้าง รูปที่ได้เป็นอย่างไรบ้าง อาจจะไม่สวยครับ อาจจะยังใช้ไม่ค่อยเป็น พยายามเต็มที่แต่ว่าสกิลอาจจะได้เท่านี้ ไหนดูซิไหนคุณทีลองดูซิรูปที่ช่างภาพคนนี้ถ่าย เบลอไปหมดเลย มันเป็นยังไงบ้างคุณทีลองวิเคราะห์วิจารณ์ช่างภาพคนนี้หน่อย อะไรวะมันบอกอะไรนะ อะไรนะมันจะพูดประโยคนึงว่า ดูดีมาก อะไรวิธีการถ่ายรูปของเธอดูดีมากที่เขาร่ำลือกันเลยจริงๆนี่ ช่างภาพเอากล้องคืนไปเลย ขอคืนดีกว่าครับผม ถ่ายไม่ค่อย อ่ะเรื่องซีรีส์ไว้ผมอยากย้อนไปเรื่อง ครับผม เพิ่งจบแฟนคอนไปด้วย ใช่ อ๋อใช่ครับผม เป็นยังไง ใช่ค บ้า รั งเป็นยังไงบ้างผ่านมาเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าหลังจากจบแฟนคอนแล้วรู้สึกไงบ้าง โอ้รู้สึกฟูลฟิลนะ เพราะว่าจริงๆ ก็เป็นแฟนคอนครั้งแรกของพวกเราสองคน ใช่ เพราะว่าตอนนั้นก็คุยกันอยู่ว่าแบบตอนจบ LL อย่างเงี้ยที่เขาประกาศไปก็ตื่นเต้น เพราะว่า ครับ ผมรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปไวมากๆเลยจากวันที่เขาประกาศอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็รู้สึกฟูลฟิลเพราะว่ามีความสุขมากๆในวันนั้นนะครับ จริงๆ แล้วในพาร์ทศิลปินของพวกเราสองคนคือยังไม่เคยได้ออกคอนเสิร์ตเป็นของตัวเอง ใช่ใช่ คือเคยไปแบบร่วมงานต่างๆ พวกมิวสิกเฟสติวัลพวกงานใหญ่ของค่าย แต่ว่าก็ยังไม่เคยมีงานของตัวเองก็เลยดีใจกันมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าพยายามทำให้เต็มที่ให้ทุกคนจอยไปด้วยกัน โมเมนต์ที่แบบว่าคุณใส่ชุดฮ่องเต้ ไร้ซ้ายใช่ไหม อันเนี้ยคือแบบเหมือนทามมิ่งมันดีมากเลยนะพี่ มันเหมือนเป็นการปูว่าให้คนได้เริ่มรู้จักคุณทีก่อนที่จะไปสู่อันจริง เพราะว่าผมเห็นคนเยอะมากว่าแบบพอเห็นคุณทีปุ๊บคนบอกว่า อ๋อ คนนี้เหรอที่เป็นฮ่องเต้อ่า ทำไมตอนนั้นมันถึงเป็นชุดฮ่องเต้ จริงๆผมเลือกเพลงนี้ผมไม่ได้คิดว่าเกี่ยวกับคุณทีอะไรนะผมก็ชอบไปเฉยผมคุยกับพี่โคโลกราฟพี่โคโลกราฟเขาก็ชอบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยอยากทำอะไรให้มันดูแบบดูแปลกๆที่มันแบบไม่แบบอย่างนั้นนะครับใช่ อะไรแบบนี้อยู่ในสายเลือดเนี่ย ให้มันแหวกๆหน่อยให้มันดูซ่านๆไม่ แปลกๆหน่อยใช่ครับใช่ โอเค ก็เลยออกมาเป็นฮ่องเต้นั่นเองนะ เอาช่วงนี้ดีกว่าช่วงชีวิตทั่วไปเลยคุณทำอะไรกันอยู่บ้างอัปเดตชีวิตหน่อย ช่วงนี้ซะส่วนใหญ่เราสองคนก็น่าจะวนอยู่กับคุณทีนี่แหละครับผม ใช่ครับแล้วก็ทำงานกันค่อนข้างหนักเรื่อย ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเพิ่งปิดกล้องซีรีส์คุณทีไปประมาณอาทิตย์ที่แล้วสองอาทิตย์ที่แล้ว อ๋อเหรอ เพิ่งเสร็จเลย เพิ่งเสร็จแบบเสร็จเลย อ๋อ ครับ แต่ว่า ผม วันนี้ที่ออนอ่ะมันจะออนไปแล้วหลายๆตอนแล้ว ใช่ หลาย EP แล้ว ใช่ก็น่าจะประมาณเดือนเศษๆครับผมก็ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงโปรโมทคุณที คุณทีใช่ครับ แล้วก็ของผมจะมีถ่ายซีรีส์อีกเรื่องหนึงเรื่อง Scarlet Heart ครับ ส่วนคนนี้เขาก็จะมี ๆ อีกมากมาย นี่ อีกมากมาย ใช้คำว่าอีกมากมาย
แล้วบอกไม่อวด นิดหน่อย ด้วยเทปอะพูดได้ แต่ไม่มั่นใจว่าคนในสตูจะไม่เอาไปพูดต่อหรือเปล่า อันนี้มีกฎอันนี้มีกฎว่าห้ามถ่ายโทรศัพท์เหรอ ไม่มีการถ่าย แต่ห้ามเอาไปแชร์ลง X อุ๊ย ห้าม ไม่ พู ก ด ล้าพูดเลย เอาดี อุบไว้ก่อน อุบไว้ก่อน อ่า แต่เดี๋ยวมีหลายโปรเจกต์ ไม่กี่ ของ วันก็ คุณปอน นั่นแหละนั่นแหละ อดทนไว้หน่อยอดทนไว้หน่อยแล้วกันอดทนไว้หน่อยแล้วกันงั้นพูดให้ผมฟังคนเดียวก็ได้ อ่ะ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมตอนพวกคุณเจอกันครั้งแรก โอ้ เราครับ คุณเจอกันมันเป็นยังไงความรู้สึกมันเป็นแบบไหนมันแบบยังไงครั้งแรกที่ไหนยังไงบ้าง เราเจอกันครั้งแรกที่ห้องประชุมครับ ห้องประชุม ถามอะไรเยอะเขินเลยทีนี้ ห้องประชุมครับคุณเล่านี่หลังไงต่อนะ ภูวินเล่าให้ฟังหน่อยเหตุการณ์วันนั้นมันเป็นยังไงมันกี่โมงมันช่วงกี่โมง แล้วคนหลังกล้องจะเกิดทำไม ผมชอบมากเลยคือ คุณทำเหมือนคุณไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน อ๋อเขาเคยได้ยินกันอ เขา ยู่แล้ว เคยได้ยินกันด้วย เขาเคยได้ยินกันอยู่แล้วแต่ว่าพอมันพูดต่อหน้าคนเยอะๆไง ปกติเราจะพูดแบบในสัมภาษณ์ที่แบบอาจจะมี ใช่ แค่พี่ ใช่ ใช่แต่อันนี้มันต่อหน้าคนเยอะ แต่มันเป็นเรื่องตลกเหมือนกันการเจอกันครั้งแรกเพราะว่ามันจะเป็นตัวแบบอธิบายด้วยสำหรับแบบใครที่เพิ่งมารู้จักพวกเราว่าทำไม ใช่ ไดนามิกพวกเราเป็นอย่างนี้คืออเราเจอกันในห้องประชุมของตึกแกรมมี่ครับผม ครับ ซึ่งวันนั้นเนี่ยเป็นการประชุมของซีรีส์เรื่องแรกที่เราเล่นด้วยกัน ใช่ครับ คือเรื่องปลาบนฟ้า ครับ ใช่ ซึ่งตอนแรกเนี่ยพวกเราสองคนก็ยังไม่ได้มีวางไว้เล่นคาแรคเตอร์อะไรหรือยังไง แค่ถูกนักแสดงหลายๆคน ที่ไม่ได้เล่นในโปรเจกต์นั้นด้วยตอนไฟนอลครับผม ครับ ก็ถูกย้ายไปในห้องประชุมนั้น แล้วก็ ครับ เหมือนพูดคุยเรื่องซีรีส์เรื่องนี้กัน อ่า ซึ่งตอนนั้นเราสองคนก็ไม่ได้คุยกันไม่ได้ทักทายกันอะไรขนาดนั้นด้วยแค่อยู่ในห้องประชุมเดียวกัน พักเพลิน เผินๆผิวเผิน ผิวเผิน ผิวเผิน แบบเคยตอนนั้น The Gifted On ไง ก็จะแบบมันเห็นที่เล่น เคยเห็น ใช่ กัน ครับใช่ แต่รู้สึกยังไงกันแบบ มาถึงตอนนั้น ตอนนั้นแบบ ไม่รู้อายุเท่าไหร่ใช่ตอนนั้นไม่รู้อายุเท่าไหร่แต่ว่าจำได้ว่าใส่ชุดนักศึกษามาใช่แล้วรู้สึกว่าอุ๊ยทำไมดูโตจังเลยวะเป็นพี่กูปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยใจคิดใช่แล้วพอถามอายุรู้ว่าอายุน้อยกว่าคิดโอ้โหเด็กคนนี้โคตรฉลาดแน่นอนเลยเพราะว่าสอบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะข้ามขั้นมาแล้วเรียนวิศวะจุฬาอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าโอ้โหยากเนี่ยมันยาก ซึ่งตอนนั้นที่รู้จักกันตอนแรกคือก็ไม่ได้ถามอายุกันด้วย ไม่ถามอายุ คือทั้งสองคนน่ะไม่ได้ถามอายุกันด้วยก็เลยแบบก็ตอนนั้นก็เข้าใจกันไปช่วงแรกว่าอายุเท่ากัน ใช่ครับใช่ จนเพิ่งมารู้กันแบบผ่านไปแบบเดือน 2 เดือน สอง มั้ง เดือนแล้ว ใช่ว่าแบบอ๋อไม่จริง ๆ แล้วคนนี้เป็นพี่ผมเป็นน้อง ใช่ใช่ แล้วเวลาแบบว่าอย่างเงี้ยเราไม่รู้อายุเราเรียกกันว่าไงนายคุณ ก็เรียก หรือว่าเรียกแบบอย่างผมก็เรียกบัดดีจานเนี่ย ไม่รู้ คือผมเรียกกูมึงกันนะครับจริงๆแล้ว ใช่แต่คือ ใช่ มันเฮ้ยมึงมานี่เด็กเงี้ย แล้วตอนนั้นผมเคยมีปัญหาเรื่องนี้มากเลยพี่เรื่องสรรพนาม ผมน่าสนใจอยากรู้ ว่าแบบคือความภาษาไทยอ่ะ มันจะมีสรรพนามแบบหลายชั้นมากแล้วผมอ่ะเคยมีปัญหาเรื่องนี้มากว่า ผมไม่รู้ว่าผมควรจะเรียกคนที่ตัวเองยังไม่สนิทสรรพนามว่าอะไรที่ไม่ใช่แบบที่อายุเท่ากันนึกออกใช่ไหมพี่คือแบบเพื่อนบางคนอย่างเงี้ยเราจะแบบถ้าเรียกนายมันก็จะดูแบบสุภาพไปไหมนะแต่ถ้าเรียกกูมึงบางคนก็อาจจะคิดมากแล้วแบบมันอาจจะข้ามไปใช่ก็เลยแบบตอนนั้นก็เหมือนแบบเปลี่ยนสรรพนามไปเรื่อยๆเลยเว แล้ว ลา คุณเรียกคุณปอนว่าไงตอนนั้นคุณกูบิน ตอนแรกๆเรียกกูมึงครับผม อ๋อเหรอ ใช่ตั้งแต่ตอนแรกคือเรียกกูมึงเลย แล้วก็มีช่วงหนึ่งก็แบบเหมือนไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรกัน ก็เลยเรียกชื่อ อ๋อเหรออยู่ดีๆ ใช่ ก็ จริงๆพี่ เดี๋ยวก่อนนะสมมติว่าเมื่อวานเฮ้ยมึงเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้แล้วมาวันนี้เฮ้ยปอน ใช่จริงๆอันนี้คือเรื่องจริง ช่วงหนึ่ง ช่วงหนึ่งก็แบบ แบบเหมือนมานั่งคิดกับตัวเองว่าต้องเรียกอะไรดีวะ ปอนคุณไม่งงเหรอแบบเชื่อเมื่อวานมึงยังเรียกกูมึงอยู่เลย คือ วันนี้ทำไมกูเป็นปอนแล้วล่ะอะไรเงี้ย ไม่คือแต่ว่าพอมาถึงจุดหนึ่งผมแค่รู้สึกว่าถ้าเกิดแบบจะสนิทกันอ่ะมันคือต้องแบบไม่มีสรรพนามคำว่าพี่น้องหรืออะไรพวกนี้เลยอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่าแบบไม่ต้องสนใจเรื่องอายุอะไรเงี้ยก็แบบเรียกกูมึงไปเลยเลยมากว่า ปัจจุบันนี้คุณเรียกกันว่าไง เรียกกูมึง เรียกกูมึง ทั้งนี้ผมอยากสนิทกับพวกคุณด้วยก็ เมื่อข้างบนพี่บอกผมว่าเรียกว่าอายุได้เลย
เอ้าวันนี้มึงวันนี้มึงเฮียคิดถึงพวกมึงว่ะเฮียโอ้คิดถึงมาก ถือว่าเราสนิทกันนะครับไม่ได้อยากใครใจแต่มันจริงหรือไม่ที่ตอนเริ่มต้นจริงแล้วพวกคุณเข้ากันไม่ได้เลย จริงนะ ใช่ จริงจริง ใช่ใช่ มันคืออะไรที่พวกคุณรู้สึกว่ามัน คือมันเหมือนเป็นว่าด้วยความที่ตอนนั้นน่ะเราสองคนถูกจับมาในคำว่าการทำงานเลย ใช่ มันเหมือนการที่แบบเราไม่เคยได้ออกไปใช้ชีวิตอย่างอื่นด้วยกัน อ่า คือมันเข้ามาปุ๊บ เจอกันที่ห้องประชุม เจอห้องประชุม เจอที่ ปุ๊บ ทำงานเลย แล้วก็ไปแคสปุ๊บ แล้วก็เล่นเลย มันเหมือนไม่เคยผ่านการแบบละลายพฤติกรรมอะไรมาก่อนเลยอะไรอย่าง อ่ะ เงี้ย แล้วคุณไป รับใช่ ละลายกันตอนไหนละลายกัน คือหนักกว่านั้นของช่วงนั้นคือโควิดครับ อ่า มันคือช่วงโควิดพอดีดังนั้น นอกเหนือจากการทำงาน มันก็มีสเปซด้วยนะ มันจะไม่มีการเจอกันเลย เพราะมันเจอกันไม่ได้ ดังนั้น ใช่ มันไม่ได้มีเวลาที่จะมาหนึ่งทำความรู้จักกัน ครับ สองถ้าโดยเฉพาะแบบคนเพิ่งเริ่มทำงานด้วยกันอ่ะหรือเรามีแบบเพื่อนร่วมงานบางคนที่เราอาจจะไม่ได้รู้จักแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเราแค่ทำงานด้วยกันเฉยๆอะถ้ามีปัญหาอะไรในการทำงานอ่ะมันจะไม่ได้เคลียร์เพราะมันคือทำงานแล้วกลับบ้าน ดังนั้นมันก็เลยเหมือน ไม่ได้สื่อสารกันไม่ได้คุยกัน ไม่ได้สื่อสารกันไม่ได้คุยกันแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยนอกจากการทำงาน ดังนั้น ใช่ มันเลยเหมือนช่วงแรกมันยังมีแบบรอยต่อที่มันยังไม่สมานกันเท่าไหร่ ครับใช่ เพราะว่าตอนแรกๆอย่างปลาบนฟ้าที่ก่อนจะออนแอร์เนี่ยมันคือเหมือนกับช่วงโควิดรอบ2 ครับ ที่พอแบบมันถ่ายจบปุ๊บแล้วมาเลยแล้วทีนี้มันทำให้เกิดล็อกดาวน์อีกรอบหนึ่ง ล็อกดาวน์ ใช่ พอมาทำงานก็คือเข้าตึกแกรมมี่ลำบากนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพอเสร็จแล้วก็ต้องกลับเลยไม่สามารถไปร้านอาหารได้ เพราะว่าเขาเหมือนเขาปิดหมดเลยในช่วงนั้นใช่ คือความโชคร้ายตอนนั้นคือตอนช่วงถ่ายคือล็อกดาวน์รอบหนึ่ง ครับ พอปิดกล้องปุ๊บ ล็อกดาวน์ ทุกอย่างเริ่มคลาย อ่า ตอนนั้นถ้าจำได้ทุกอย่างเริ่มคลายเริ่มออกไปนู่นมานี่ได้ พอจะต้องกลับมาทำงานด้วยกันตอนซีรีส์กำลังจะออนล็อกดาวน์รับสอง ใช่ครับใช่ ก็ต้องห่างกัน ก็ต้องห่างกันอีก แล้วมันมีคิดถึงกันบ้างไหม อันนี้ ในฐานะเพื่อนร่วมงานเดี๋ยววะ พวกคุณจ่ายเงินพี่ยูไว้เท่าไหร่ เฮ้ยมึงกูคิดถึงว่ะอะไรเงี้ยไม่มีเหรอ เอางี้ผมเล่าให้ฟังว่าคือเรารู้แหละว่าตอนนั้นเราเหมือนแบบมันเหมือนเป็นคนละ personality กันอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ผมก็คิดเหมือนกันว่าแบบแต่อยากจะให้แบบมันเข้ากันได้จริงๆอยากให้จูนกันได้จริงๆอยากให้แบบว่าแบบมันสนิทกันได้อะไรอย่างเงี้ย ครับ ก็เลยพอมันเริ่มคลายก็เริ่มจากการไปฟิตเนสก่อนตอนนั้น ใช่ แต่ว่า ใช่ ละลายพฤติกรรมอะไรอย่างเงี้ยใช่ให้ อุ๊ย มั อั น นนี้น่าสนุกเลยอันนี้น่าสนุกเลย ให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรเงี้ยเพ คุณ ราะว่า ไปฟิตเนสด้วยกัน ครับผม ใช่ครับผม แล้วคุณเล่นกันอยู่แล้วฟิตเนสกันอยู่แล้ว ยังตอนนั้นยังไม่เคยด้วยครับผมคือเหมือนกับว่าเริ่มเรื่องมาจากว่ามันกำลังจะมีซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องถ่าย ใช่ แล้วมันรีควายหุ่นก็เลย ใช่ครับ เริ่มเล่นฟิตเนสกันครับผมแล้วก็ตอนแรกก็ไม่ได้เล่นที่เดียวกันด้วย แล้วค่อยมาตัดสินใจว่ามาลองเล่นที่เดียวกันดูแล้ว ใช่ เพื่อจะได้แบบจะได้เจอกันมากขึ้น จะได้ทำความรู้จักกันมากขึ้น ใช่ แล้วในฟิตเนสตอนที่คุณยกกันอยู่เนี่ย คุณคุยอะไรกันวะหมายถึงว่าคุณเริ่มเคมีมันเข้า แต่อันนี้พูดตรงตอนแรกมันจะมีความรู้สึกแบบแปลกๆนิดนึงนะอันนี้ถูกมาก ใช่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  มันจะมีความออกเวิร์ดบางอย่าง ใช่ไหมมันออกเวิร์ดนะ ใช่ เพราะว่า ใช่ จริงๆฟิตเนสมันเงียบนะ ใช่แล้วมันเป็นอย่างนี้แล้วเซว่าคนเนี้ยเขายกเวทอยู่ใช่ปะแล้วเซคุณยกเวทใช่ปะ เอาเวทอายกอีก คือเราก็คิดในใจว่า กูจะ ช ต้อง วน ช่วยมึง จะชวนคุยมันก็ยกเวทอยู่ นึกออกว่า แล้วพอเขายกเวทเสร็จปุ๊บเราก็เล่นต่อ แล้วพอเราเล่นต่อปุ๊บ ก็ไม่ได้ ไอเราจะชวนคุยกูก็หนักอยู่ เหมือนกับว่า นึกออกไหมพี่มันแบบอ๋อใช่มึงใช่ เรียกว่าพวกคุณสองคนใช้เวลาฝังร่างกายซึ่งกันและกัน ใช่ ได้เห็นมัดกล้ามซึ่งกันและกัน ใช่ ตอนนั้นมันก็งงๆ ก็ยังไม่ได้ถือว่าละลายพฤติกรรมกันถ้าพูดตรงๆ ใช่ แล้วจุดไหนล่ะ ถ้างั้นจุดไหนล่ะที่รู้สึกเฮ้ยเบลนด์อินด้วยกันได้ละเริ่มรู้จักกันมากขึ้น ครั้งแรกเลยคือเราไปถ่าย Little Big World ด้วยกันหมายถึงเป็นรายการคู่ ครับ ใช่ครับผมที่ต่างจังหวัดอะไรอย่าง ครั เงี้ บ ยเล่าต่อเลย แล้วเฮ้ยยกให้เฉยเลย แบ่งกันเปิดให้แล้ว เคมีรับส่งเหมือนวิ่งอะเอารับต่อไป ได้คุณวินเล่าต่อครับไปไม้สอง มันเป็นรายการที่จะพาคนไปท่องเที่ยวกัน ครับ ใช่ครับ แล้วทีนี้เนี่ยพอมันไปเป็นรายการท่องเที่ยว แล้วก็มีการนอนค้างต่างจังหวัด อ๋อ แล้วทีนี้เนี่ยคือเราเหมือนเป็น แล้วยังไงก็คือต้องนอนค้างต่าง พอ จังหวัด มันต้องนอนค้างต่างจังหวัดแล้วก็ด้วยแบบหลาย ๆ สถานที่อย่างเงี้ย ครับ เราไปที่แบบมันแอดเวนเจอร์มากมันก็ได้นอนด้วยกัน แล้วก็ ครับ
เหมือนมันไม่เคยได้มานั่งคุยกันจริงๆจังๆเรื่องชีวิตของแต่ละคนว่าเป็นยังไง ใช่ครับใช่ใช่ใช่ เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยมีไลฟ์สไตล์ที่แบบแตกต่างกันมาก แตกต่างกันมาก ยิ่งสมัยก่อนเนี่ยยิ่งแตกต่างกันมากแต่ก่อนปอนจะเป็นคนที่ชอบเคป๊อป ใช่ครับใช่ ครับ ชอบแต่งตัว ครับ ชอบอนิเมะส่วนของผมเนี่ยผมจะเป็นคนที่แบบชอบออกไปกับเพื่อน ชอบสังสรรค์ชอบไอทีจริงๆเราก็ชอบอนิเมะเหมือนกันแต่ว่าไม่เคยได้คุยกันเรื่องอะไรแบบนี้เลย เอาเหรอ ใช่ จนกระทั่งคืนนั้น จนกระทั่งคืนนั้น หมายถึงได้คุยกัน ได้คุยกันได้คุยกัน ใช่ เอ๊ะคุณจะให้พวกผมทำอะไรกันเลยครับไม่ คุ มัน ณ เหมื ที อน ยิงแม่งให้หมดเลยมาเฟีย อย่าให้ฉันต้องจับปืน เดี๋ยวผมขอต่อให้คุณถือกล้องไม่มีปืนแล้วคุยเรื่องอนิเมะกันเหรอหรือว่าไงครับ คือเหมือนแบบคืนแรกที่ได้ไปถ่ายรายการคือตั้งแต่ EP แรกเลยความโชคดีสำหรับเราสองคนคืออเราไปที่ดอยครับผม ซึ่งเป็นที่ที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ใช่ครับใช่ ดังนั้นคือยังไงก็ได้อะคุณทำอะไรไม่ได้นอกจากคุยกันอยู่สองคนอ่ะ ใช่ครับใช่ คือเหมือนเป็นการบังคับอ่ะ มันประโยคแรกมันเริ่มยังไงใครเป็นคนชวนคุยแบบว่าเฮ้ยเราคุยกันเถอะเราไม่มีอะไรทำเลยว่ะ ไม่ใช่มันเป็นเหมือนแบบคุยเล่นไปเรื่อยๆ แล้วก็โยงเข้ามาแบบเหมือนกับในเรื่องการแบบไลฟ์สไตล์ชีวิต เรื่องการใช้ชีวิต ทุก เรื่อง อย่างเลย เรื่องแต่ละคนแล้วก็ได้มา ใช่ครับ คุยเรื่องแบบเรื่องสมัยก่อนด้วยที่ว่าแบบเหมือนที่เราอาจจะไม่ได้คลิกกันมาก ใช่ ตอน ใช่ ตอนในช่วงแรก หมายถึงว่าเปิดใจคุยเรื่องนี้กันด้วย ใช่ เลย แบบ คุยกัน มัน ด้วย เหมือนมันเพิ่งเคยได้เปิดใจคุยกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้มัน ไม่เคยคุยกันเลยไม่เคย มันใช้เวลาด้วยกันแต่มันไม่ได้รู้จักกันขนาดนั้นมันเหมือนใช้เวลาด้วยกันอย่างผิวเผิ ซึ่ง น ดีเนาะ ใช่ ดี ครับ เนาะ ใช่ครับใช่ แล้วมันยังไงวะ มัน หรือว่าแต่ว่าไม่คือผมรู้สึกว่ามันคงมีเรื่องที่เชื่อมโยง เช่น คุณชอบนินจาคาถาเหมือนกันอะไรอย่าง อ๋ เงี้ย อ คืออันนี้จริงๆนะคือมันจะมีอันนี้ขอเล่าแล้วกันนะ ได้ มันจะมี เสร็จแล้วคุณส่งไม้ต่อให้เขาอีกทีนึง เดี๋ยวส่งไม้ต่ออีกที ได้เล่ามา คือ อยากรู้เลย ในการที่ปอนได้เล่นเป็นคุณทีเนี่ยคือปอนเขาจะมีความเบียร์ของเขาในตัวอยู่แล้ว ซึ่งจริง ๆ แล้วผมกับปอนเนี่ยก็เป็นคนชอบดูทั้งการ์ตูนอ่านทั้งการ์ตูนด้วยกันเหมือนกัน ครับ แต่ว่าความแตกต่างคือว่าผมเนี่ยจะเป็นคนที่ตั้งแต่เด็กๆ ผมจะมีปมว่าผมอ่ะอายในการที่ชอบการ์ตูนและชอบอ่านการ์ตูน อ้าวเหรอ เพราะว่าจะชอบโดนเพื่อนล้อ เข้าใจนะอันนี้ อ๋อเหรอ เพราะว่า ใช่คือแบบ อ่านการ์ตูน ใช่แบบเฮ้ยอ่านการ์ตูนแบบ อ่า ใครเขาอ่านการ์ตูนกันวะแบบมันเป็นของเด็กมันเป็นของที่แบบ โอเค แบบคนอายุรุ่นเราเขาไม่ทำกันหมายถึงว่าแบบเด็กมปลายเขาไม่ทำกัน ซึ่งผมก็แบบ แต่ผมอินมากผมชอบ ผมอินมากผมชอบมาก แต่ผมก็โอเคไม่เปิดเผย แต่คนนี้เนี่ยเป็นคนที่แบบเปิดเผยมาก แล้วแบบผมจำได้ว่าช่วงแรก ๆ ที่เรารู้จักกันนะคือช่วงที่คุณอินนารูโตะ อ๋อเหรอ ใช่ผม ซึ่ง ชอบ คุณเปิดเผยยังไงการเปิดเผยของเขาเป็น ซึ่ง ไ ผมก็อินนารูโตะ เออ แล้วผมอะคิดในใจทุกครั้งเลย เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบพูดคาถาออกมา ใช่ชิโดริด้วยจ้ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ แบบคาถานารูโตะแบบพูดหมดเลย แล้วผมอะชอบคิดในใจ อันนี้กูไม่เคยเล่าให้มึงฟังด้วยคือกูชอบคิดในใจว่าหนึ่งมึงกล้าพูดออกมาได้ไงแบบพูดออกมาแบบอยู่เฉยๆอะ ชิโดริอย่างเงี้ย เฮ้ย ขาคิบุนชิโดจิสึจริงๆอันนี้จริงๆอันนี้จริงเดี๋ยวอันเนี้ยเวอร์ชันเล่า ขอเวอร์ชันจริงหน่อยทุกคนเงียบฟัง คือมันจะมีความเหมือนคุณทีนะ ใช่ มันจะเขินๆในการทำหน่อย แต่ว่าแบบถ้ามันเป็นคนเองก็จะแบบคากิบุชิโนจิสึอะไรอย่างเงี้ย คือหนึ่งอะผมจะแบบพูดคำนี้ออกมาได้ไงโดยที่ไม่เขิน เหมือนที่เวลาคนดูคุณทีละอายแทนอะแต่สองอะคือมันจะเป็นความแบบความรีเฟกกลับมาตัวเอง เพราะว่า อยากทำเหมือนกัน ไม่ใช่อยากทำมึงพูดทุกอย่างกูเข้าใจหมดเลย ทุกคาถาทุกเรฟเฟอเรนซ์ที่มึงพูดอะกูเสือกรู้หมดเลย มันก็เลยเป็นความแบบเหมือนตีกันอยู่ในตัวเองว่าแบบมันก็ดีเหมือนกัน มัน นะ ก็ดีเหมือนกันแต่ก็ผมก็ไม่รู้จะรีแอคหรือจะรับมือยังไงกับคุณตอนที่เราเริ่มรู้จักกัน ไม่ ครั้งแรก แล้วไอ้คาถาต่างๆอ่ะคุณทำมันตอนไหนคุณเลือกทำมันตอนไหนคุณทำมันเพราะอะไร ไม่คือผมจะรู้สึกว่ามันจะดูออกว่าผมเป็นคนไม่ชอบบรรยากาศการทำงานมันเกิด ใช่ ความ ใช่ หนื่ย ซึ่งเป็นข้อดีของเขา สมมติเรื่องจริงที่เกิดขึ้น คุณไม่อยากให้บรรยากาศการทำงานมันตึงเครียด ใช่ แล้วแสดงว่าแบบอยู่ในห้องนี้แบบทุกคนกำลังเงียบทุกคนกำลัง พวกเราตึ ตึ ง ง เครียดกันอยู่แล้วคุณทำอะไร เช่นสมมุติว่าเราถ่ายซีรีส์กันอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นซีนดราม่ามากๆ แล้วผมรู้สึกว่าโหถ้าเกิดทีแม่งเครียดว่ะ เพราะว่าปกติเวลาเราจะทำงานมันต้องให้มันสมองมันมีความแบบโล่งๆอะไรเงี้ย ผมก็เลยกูคิดอะไรไม่ออกแล้วคาเกบุชิโนจะซื้อไป ไม่แต่มันเป็นเรื่องที่ดีนะหมายถึงว่าแบบพอแบบ
พอได้รู้จักกันพอเลยเหมือนกับว่ารู้ว่าอีกคนหนึ่งพยายามจะทำให้อีกคนหนึ่งรู้สึกดีขึ้น พยายามไม่คลายเครียดมันก็เลยเหมือนกับแบบเข้าใจกันมากขึ้น แต่ไม่ใช่สายแบบบอกว่าเอ้ยเครียดอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยมึงเครียดเปล่าออกมาใครจะดื้ออะไร ใช่แต่ว่ามันก็เป็นแบบมันเป็นสีสันของปอนที่ทำให้แบบเรียกเสียงหัวเราะในกอง แล้วก็ทำให้ทุกคนสบายใจเวลาอยู่กับเขา ผมว่าพุ่มกับน่าจะชอบเวลาคุณทำอะไร โอ้ แบบเนี้ย ชอบสุดๆ ชอบมากๆครับผม ชอบสุด ชอบมาก พุ่มกับหนักเหมือนกันนะ ใช่ เออ ชอบสุด ๆใช่แต่หลังจากนั้นพอได้คุยกันมันก็เลยเหมือนได้รู้จักกันมากขึ้น แล้วก็เข้าใจกันและกันมากขึ้นครับผม ใช่ครั้งแรก ครั้งแรก จนถึงวันนี้อ่ะคุณเรียนรู้อะไรซึ่งกันและกันคุณเห็นความเติบโตซึ่งกันและกันยังไงบ้างอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยเอามาฝั่งปอนบ้างก็ได้ อย่างจริง ๆ แล้วพวกเราสองคนจะเหมือนแบบมีเขาเรียกว่าอะไรบรรยากาศนำพา บรรยากาศนำพา ให้แบบได้มีโอกาส ว้าว ได้ มันดี ได้คุยกันแบบปีละครั้ง อ๋อเหรอ มันเหมือนแบบสมมติไปแฟนมิตรต่างประเทศ หรือมีสถานการณ์ไหนที่แบบอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเราจะได้คุยกันแบบ คุย deep talk อะไรอย่างงี้ ใช่ deep ใช่ talk คุย deep talk คุย deep talk และดี ใช่ ทอล์กทีนึงคือ 3-4 ชั่วโมง ยันเช้าอ่ะพี่ มันเหมือนมีเรื่องคุยไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ คุยอะไรกันอ่ะ ใช่แล้วมันเหมือนแบบทำให้เราสองคนแบบยิ่งสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ มันจะเป็นพวกแบบเรื่องงานเรื่องชีวิตเรื่องคนรอบตัวด้วย อาจจะมีเมาบ้าง ใช่ อุ้ยอยากฟังไง เดี๋ยววันหลังพี่แอดไลน์นะ เดี๋ยวถ้าพวกผมคุยกันเดี๋ยวผมลาก อย่าพูดเล่นนะเดี๋ยวผมแอดไลน์นะขอบคุณนะ ก็เลยแบบมันเหมือนได้สนิทกันมากขึ้น ใช่ พอแบบ ใช่ ได้คุย เพราะว่าคืออย่างที่บอกไปว่าเราเริ่มมาด้วยการที่แบบไม่ได้รู้จักไลฟ์สไตล์กันเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าในการที่แบบทำงานเป็นพาร์ทเนอร์หรือการอยู่ด้วยกันมันเหมือนกับว่ามันต้องให้เกียรติกันทั้งแบบทั้งอีกฝ่ายแล้วก็เราอะไรเงี้ยเราจะไม่แบบไปบังคับว่าเฮ้ยมึงทำแบบนี้สิทำแบบนี้สิมันไม่ได้ครับมันเหมือนกับแต่ละคนอ่ะมันมีชีวิตแบบเหมือนแบบที่แตกต่างกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย ใช่ เราจะอาศัยแบบปีละครั้งในการพูดมากกว่าว่าแบบว่าแบบโอเคไหมกับสิ่งนี้ที่เราทำหรือแบบไม่ติดตรงไหนไหมอะไรแบบเนี้ยใช่แต่จะไม่แบบอยู่ดีๆ ก็จะไปพูดทำให้อีกฝ่ายรู้สึกแย่นะผมจะ ใช่ เลือกทำแบบนี้กันใช่พวกผม คือผมว่าที่สำคัญที่สุดคือ ไม่ว่าจะใครก็ตามหรือว่าสายอาชีพไหนก็ตาม คือเวลาทำงานด้วยกันหรือเป็นเพื่อนกันคือต้องให้เกียรติกัน ใช่ เพราะว่าอุปสรรคบางครั้งคือ ยิ่งสนิทกัน ยิ่งลืมไปหรือละเลยความสัมพันธ์ ใช่ เพราะคำว่าสนิท ใช่ครับ เนี่ยแหละ ใช่ มันเลยแบบมันเลยยากตรงนี้นิดนึง ใช่ ของ เปรียบ ทุกคน ใช่เปรียบเทียบเหมือนแบบงานกีฬาสีอะไรเงี้ย ครับ สมมุติถ้าเกิดแบบเรามีเพื่อนคนหนึ่งเราสนิทมากๆบางทีอาจจะทะเลาะกันเพราะแค่งานกีฬาสีก็ได้ผมรู้สึกว่ามันเป็นปกติมากๆ แล้วพอเรายิ่งทำงานตรงนี้เราแบบเราอยู่ในที่ที่เป็นแบบบุคคลสาธารณะอะไรเงี้ย ใช่ ทำอะไรเราก็ต้องแบบให้เกียรติกันแล้วก็ระวังตัวกันมากๆเหมือนกันครับใช่ ใช่ โอเค ดีฟเลย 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 คิดดาวแล้วเดี๋ยวไปมาเดี๋ยวดีฟเลย ดีฟเลย ดีฟเลย แต่ว่าได้เห็นมิติความสัมพันธ์ของพวกคุณ ครับ ที่เนาะให้เกียรติซึ่งกันและกันผมถามแบบไปไร้สาระเลย พวกคุณน่าจะรู้รายการผมสมาธิสั้นคุยอยู่ดีว่าอยู่ ได้เลยพี่ ปอน บอกสำห คุ รับ ณ พวก เค ผม ยไว้ผมยาว ครับใช่ครับ คุณบอกว่าการไว้ผมยาวของคุณคือการหลงทางที่สุดในชีวิต ใช่หลงทางจริงผมแบบ คือผมเข้าใจว่ามีคนชอบผมยาวผมเข้าใจนะแต่ว่าผมสั้นแล้วชีวิตผมเปลี่ยนนะ เออ ใช่ป่ะใช่ป่ะล่ะ จริงป่ะมันเห็นชัดๆเลยป่ะ ง่ายๆนะ ไม่ ตอน แล้วง่ายๆนะ คือตอนนั้นผมจำได้ว่าผมอยากตัดผมนานแล้วแต่ว่าเราถ่าย VR อยู่ VR คือซีรีส์ก่อนหน้าคุณทีที่เราเล่นด้วยกันคือ ครับ มันคิวมันเยอะเพราะนักแสดงมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบไม่ปิดกล้องสักทีก็ตัดผมไม่ได้เพราะว่ามันคอนอยู่ ผมจำได้ว่าตอนนั้นอ่ะผมอ่ะเลิกกองแล้วปิดกล้องตอนเที่ยงผมเสร็จ ใช่ ก่อนแล้วคุณอยู่กับสตางค์ต่อแล้วผมไปตัดผมวันนั้นเลย ทั้งเอาผมกลับไปสีดำแล้วก็ตัดผมเลย พอตัดเสร็จปุ๊บไม่ชินส่องกระจกมองหน้าตัวเอง เอาแล้วทำไงใส่วิกเหรอ ไม่ หรือว่า ใส่วิกไม่กล้า ใส่วิกแม่งเลยอะไร ตอนแรก อย่างเงี้ย คือทำใจสักพักหนึ่งไม่กล้าลงรูป ไม่กล้าลงรูป ไม่กล้าลงรูปเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่กล้าเจอใครเพราะแบบไม่ชินมากๆอะไรเงี้ยพอลงรูปไปคนคอมเมนต์เยอะมากคิดในใจกูทำอะไรผิดปะเนี่ยกูทำอะไรผิดว่า คอมเมนต์เขาว่าไง ชม เขาชม อ๋อ ใช่ครับ เหรอ ใช่ มีแต่คนชอบมีแต่คนชอบ อ่ะแล้วคุณชอบไหม ดี ชอบตอนแต่ผมโทษนะผมบอกเลยผมชอบแบบผมชอบมาก เพราะว่า2เรื่องที่ผ่านมาเนี่ยกูรำคาญมากกับการที่คัดปอนปัดผม ตัดผมใช่ครับ อ๋อเพราะว่าผมมันยาว ใช่ใช่ใช่ ปั่นตัวแรงต่าง ใช่คือแบบมันไม่คือผมยาวอ่ะมันดี แต่ว่าคือแค่ตอนทำงานเฉยๆที่ว่ามันจะชอบ มีจังหวะต้อง บังตา แบบว่ต้องปัดต้องอะไรต้อง ใช่ ซึ่งตอนนี้ผมเข้าใจแล้ว เพราะว่าเรื่องเนี้ยในคุณทีล่าสุดอย่างเงี้ยผมก็ผมยาว ผมเนี่ยแหละ สลับด้านกัน สลับด้าน
คัดภูวินปัดผม โอเค เข้าใจแล้วเข้าใจทุกอย่างแล้ว หลงทางไปนิดหน่อย หลงทางไปนิดหน่อย แต่ว่าก็ แต่ว่ามั มันก็ยาวจริงๆอะตอนนั้นอ่ะ มันก็เป็น โอ้ยาว ช่วงแหละ มาก บางทีช่วงอย่างนั้นอย่างนี้ก็เปลี่ยนไป ไม่แต่ว่า ปีหน้าคุณอาจจะชอบผมยาวแต่ใคร ไม่ ไม่ แน่ รู้ ไม่แน่ ทรงผมมันก็เข้ามันไม่ใช่ไม่เข้า มันก็หล่อแบบนึงอันนี้ก็หล่ออีกแบบนึงเอาครับ ยืดปิดปากกันอยู่ อะไรนะ ยืดปิดปากกันโอ้ตายแล้ว เฮ้ยแต่ว่านอกจากนารูโตะแล้วผมได้ยินว่าคุณชอบพวกมาสไรเดอร์อะไรอย่างงี้ โอ้ ด้วย ชอบมากอุลตร้าแมนอ๋อนี้เมื่อกี้ คุยเรื่อง บกว่า คือเรื่องความสนใจนี่ ใช่ คุณ คุณ ขอย้อนมาเรื่องนี้หน่อย คุณบอกว่าเด็กๆใช่ป่ะคุณแบบอ่านการ์ตูนโดนเพื่อนล้ออ ใช่ กว่าผมจะเลิกชอบอุลตร้าแมนอ่ะเกือบป .6 นะ รอ แต่ผมก็ไม่ค่อยกล้าแบบจะบอกใครเหมือนกัน คุณชอบอุลตร้าแมนตัวไหน มันมีหลายตัว พี่รู้จักหมดเลยปะล่ะ ผมก็ลองดูไม่ คอสมอสคอสมอส คอสมอนรู้จักคอสมอน ถ้าชอบที่สุด อ๋อเหรอ ใช่ ผมจะไปแบบรุ่นแรก แรกๆ รุ่นแบบอุลตร้าแมนธรรมดา อุลตร้าแมนพาวเวอร์ ใช่ คา เข้าใจ โร่ ได้ อะไรพวกเนี้ย เข้าใจได้ ผมชอบเซเว่นผมชอบเซเว่น เฮ้ยคุณชอบอุลตร้าแมนเซเว่นเหรอ ใช่ครับผม เฮ้ยทำไมอ่ะ ครับ คุณชอบ ไม่รู้ เซเว่นเหรอหรือว่า ชอบ ไม่เกี่ยวอืม ชอบดีไซน์มันชอบดีไซน์มันมากๆ ผมไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ชอบ ผมจะชอบทาโร่เพราะมันต่อเซเว่น ใช่ ใช่ มันจะต่อเซเว่นแล้วมันจะแบบว่า คล้ายๆกัน แบบช่วยกันอะไรอย่าง ค เงี้ รั ย บผมสำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะครับ ผมขอโทษด้วยนะครับ ไปเสิร์ชดู ไปเซิร์ชดูนะครับ ไม่ทำไมคุณไปดูเก่าขนาดนั้นนะคุณดูย้อนกลับไปเหรอ ทัน ไม่รู้ ทัน มันทันเนอะพี่มันเป็น ใช่ ช่วงผมเด็กๆพอดี ใช่ครับใช่ แล้วมาสไรเดอร์คุณชอบมาสไรเดอร์อะไร คาบุโตะ เชี่ยอันนี้ผมไม่ทันว่ะ ไม่ทันเหรอ คุณย่าเคยพูดเอาไว้อันนั้นฮะ เชี่ยมันใหม่ขนาดนั้นเลยเหรอคือผม ที่เป็นด้วง V1 V2 อ๋อเป็น เป็นด้วง ของผมมันสตองเกอร์มาสไรเดอร์สตองเก โอ้ อร์ โหเก่ามาก สตองเกอร์ตัว S กินน้ำไหมเดี๋ยวสาดให้เลย เผื่อเธออยากจะสาดฉัน ตัวอยากจะเอาน้ำสาดหน้าฉัน จนแก้ว ผมเพิ่งเห็นแก้ว ใช่ มีหน้าผมอยู่ตรงนั้นด้วย ครับผมครับผม กินน้ำโชว์พักแป๊บนึงไม่แล้วคุณเคย เมื่อผมชอบแก้วนี้ยังเลย เอาไหมผมให้ เฮ้ยเชี่ยเหมือน ผม ไม่ ไม่ติด เอา นะครับ อ๋อก็ดีคือมันไม่ได้แบบว่าอยากได้นะแบบผมไม่ติดนะอะไรเงี้ยโอเคงั้นผมขอเก็บไว้ที่นี่ก่อนก็แล้วกันแล้วคุณเคยฝึกแปลงร่างแบบมาสไซเดอร์ป่ะ ถามขนาดนี้เด็กๆก็เคยแต่จำไม่ได้แล้ว ไม่ทำให้ดูหรอก โถ่เอ้ยคุณไม่เคยแบบ โอ้ยแต่ว่าอันนั้นผมเคยเห็นแต่ผมไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะว่ามันเขาเก่าๆเขาจะมีท่า คือ รุ่นใหม่มันไม่มีท่าแล้วเหรอ รุ่นใหม่เอาคาบุโตะแค่แบบแปลงร่างใส่เข็มขัดแค่นั้นแปลงร่างแล้ว ไอ้เหี้ยของผมมันฮึด จะเคยเห็น อันนี้คือพี่ยูสัมภาษณ์เราหรือว่ามึงแบบหลอก ผมเลยแบ็กอาร์เอสไงผมเลยแบ็กอาร์เอส อะไรได้แบบนี้ไงRX เอางี้เรื่องเบียวของผมพอแล้วดีกว่า คุณช่วยพูดซีรีส์แบบคำเบียวๆให้ฟังในรายการได้ไหมผมอยาก อยากได้ยินประโยค ฟังสดๆมันมีหลายอันมากมันเช่น นี่ฉันทำให้เธอขุ่นเคืองถึงขนาดจะให้อภัยกันไม่ได้เลยเหรอ โอเค ไม่แต่ว่ารีแอคจริงให้ดูหน่อยได้ไหมว่าแบบ เอาเล่นในกันใช่ ได้ นี่ฉันทำให้เธอขุนเคืองใจ เพราะผมเป็นคนพูดป่ะหรือว่าคุณพูดคุณจำได้นะ ผมจำได้ รายนั้นนี่ฉันทำให้เธอขุนเคืองใจ ขนาดที่จะให้อภัยกันไม่ได้เลยเหรอ พีเชยรัตน์ไหนจะริมฝีปาก ที่กระทบบนมือของเธอ ก็ไม่สามารถทำให้เรากลับมาคืนดีกันได้งั้นเหรอ อะไรนะคุณ เอาอันนี้ดีกว่าราตรีสวัสดิ์ราตรีสวัสดิ์นะคนดื้อดีกว่าอันนี้อยากฟังมากเลยอยากฟังสดๆมากเลย ตอนนั้น หรือลองหรือพูดกับพี่ยูไหมถ้างั้นอะถ้าเป็นพี่ยูเขาอยากอะ สมมติปึ๊บราตรีสวัสดิ์นะ คนดื้อรีบนอนซะนะ อย่าดื้อกับหมอนใบนั้น ที่เธอใช้นอนฝันยามหนุน เป็นเฮียอะไรวะเนี่ย ไม่แล้วผมเชื่อว่าคนดูทางบ้านอะตอนดูฉากเนี้ยมีคำนี้ในหัว ใช่จริงๆใช่ตอนผมเห็นครั้งแรกมันคือมีมอะไรวะ มันคือมีใครมาแบบอย่าดื้อกับหมอนใบนั้นที่เธอฝันยามหนุนนครเก่าด้วยนะ แล้วผมดูแล้วผมชอบมากเลยเวลาแฟนคลับดูอย่างนี้จะแบบเอาอีกแล้ว หรือแบบช่องเลี้ยงต่างๆดูอย่างเงี้ยชอบมากเพราะว่ามันคือความรู้สึกที่ผมได้รับณหน้ากอง คุณได้มาเยอะแล้วคุณได้ ใช่แบบเนี่ยแหละ
คนดูจะต้องรู้สึกเหมือนที่ผมรู้สึก สมมติเอ็กซ์กูสินะคุณมีประโยคอะไรแบบนี้ที่จะปรากฏออกมาให้เราได้เห็นไหมมันพูดได้ไหมอ่ะพูดได้ไหม ไม่ได้จะพูดเป็นประโยคได้ พูดเป็นประโยคได้แต่ว่าคุณห้ามเอาไป ถ้า เผยแพ เกิ ร่ ดว่าผมเจอใครไปนะกูตบล่วงหมดเลยนะไอ้สัตว์สัญญาก่อนนะสัญญา อย่า ก่ นะคนในสตูนี่ใส่ชื่อนามสกุลมาด้วยถูกไหมก่อน ใช่ใช่กูจะส่งมาเฟียไปยิงรายคนสัญญา โบก นะ เก็บให้หมด แต่จะได้ฟังแค่ประโยคเดียวแหมถ้าสวัสดีครับนี่กูฮาเลยนะ อันนั้นเนี่ยอันนั้น อันนั้นแหละ ผมเกรินก่อนมันเป็น EP 5ที่ผมชอบบอกว่าผมชอบที่สุด เพราะมันครบมากเมื่อคืนเรามีโอกาสได้เห็นฟุตนิดนึงทีเนี้ย คุณเกรนบอกว่ามันเจ๋งมาก มันเจ๋งมาก เลยนะ คุณที แค่พูดประโยค คุ ก็ ณ พ ที อ จะบอกว่าฉันพร่ำบอกเธอเช้าค่ำว่าภายใต้การดูแลของฉันเธอจะปลอดภัย แต่เธอก็ยังจะคิดหนีกันไปเนี่ยนะปุ๊บแต่บอกว่าถ้าในนรกหรือบนสวรรค์มีคนของตระกูลลีอยู่ฉันใช้บรรพบุรุษฉันขังเธอไว้จนกว่า นี่เป็นแนวใช้บรรพบุรุษด้วย อันนี้อย่างนี้นะเดี๋ยวมีต่อกันนี้อีก มีต่อนี่ มีต่อนี่ รอติดตาม ประโยคต่อจะพีคกว่านี้ พีกกว่านี้พีกกว่านี้ โอ้โหอันนี้คือนรกสวรรค์พีกกว่านี้มึงไม่ไปนอกโลกนอกจักรวาลอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ผมบอกว่าตอนผมถ่ายนะผมชอบสีนี้มาเราขำกันตลกจัดตอน ไม่ นั้น นะ อะแล้วล่วง คือผมไม่คิดว่าเขาจะเล่นไปเบอร์นั้นจริง ใส่สุดเลย ๆ acting เขาแบบนอกจากประโยคแล้วผมไม่คิดว่า acting เขาจะเล่นไปเบอร์นั้น ผมตั้งตัวไม่ทันจริง แล้วตอนนั้นคือปกติตอนนั้นพ่อคุณแวะมาด้วยแล้วปกติพ่อคุณจะแบบนิ่งๆหน่อยตอนนั้นพ่อคุณถึงขั้นแบบยิ้มออกมาแต่ตอนซ้อมเราคิดในใจว่าอุ้ยทำสำเร็จว่ะ ท็อปเหรอท็อปเหยินนึงเหรอ ๆเอ้ยคือพ่อผมจะเป็นคนแบบคนนิ่ง ใช่ อ๋อเพราะว่าคุณยิ้มออกมา ๆ ใช่ใช่ ยิ้มแบบเห็นผมเล่นอย่างนั้นเนี่ยแล้ว ใช่ ตลกโดนเส้นคุณจะโดนเส้น เอาฝากบรรพบุรุษคุณ ฝากบรรพบุรุษคุณทีด้วยค ผ รับ มมีเกมครับมาชวนเล่นกันนิดหน่อยครับ ได้ครับ เกมนี้เนี่ยชื่อว่า Now You See Me ครับ เรามองอีกคนเป็นแบบไหน ผมจะมีกระดานให้ทั้งสองคนเลย ทั้งคุณปอนทั้งคุณภูวินเลย ครับ แล้วผมจะถามคำถามที่คุณคิดให้คุณตอบว่าคุณคนเนี้ยเป็นยังไงเข้าใจนะ เช่นแบบว่าคนนี้ชอบสีขาวหรือสีดำคุณก็แค่เดาต่อไป โอเค แต่คำถามจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่อ่านเดี๋ยวขอกระดานด้วยครับทีมงานครับ เราเล่นเกมแล้วเรามาช่วงท้ายเหรอ ยังมีอีกเกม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  คุยเรื่อยๆตลกดี นี่ คุณดูไม่อยากกลับอะ จอยอะมัน จอยดีแฮปปี้ดีใจคำถามแรกอย่าลืมนะคุณคิดว่าอีกคนหนึ่งเป็นยังไงแล้วคุณตอบคุณไม่ได้ตอบ อีกคนห ตั มา วย เอ ถึ ง งว่า ใช่ คนนี้ใช่ไหมครับ คำถามแรกครับสิ่งที่คุณคิดว่าเป็นเสน่ห์หรือจุดเด่นที่สุดของอีกคนคืออะไรคุณต้องคิดแทน อันนี้ต้องวาดรูปเป็นรูปเขาหรือว่าเป็นรูปเป็นอะไรก็ได้อะ คุณคิดไปถึงวาดรูปเลยเหรอคุณอยากใช้เวลากับที่นี่นานมากเหมือนกันครับถ้าคุณเขียนเอาว่าคุณก็ต้องคิดว่าภูวินเขาคิดว่าอะไรเป็นเสน่ห์ที่สุดของเขา ครับ แล้วภูวินก็คิดว่าอะไรที่ปอนคิดว่าเป็นจุดเด่นหรือเป็นเสน่ห์ของอีกคน โอเคขอนึกก่อน คิดแทนอีกคนเอง ก็คือให้เขียนแค่ของอีกคนก็พอใช่ไหม ใช่ว่าเขาจะคิดว่าอีกคนยังไงซับซ้อนไหมล่ะมีหน้าถึงอยากคุยกันเฉย แป๊บนึงนะผมขอ clarify อีกรอบคือ ได้ ให้เขียนในสิ่งที่เราคิดว่าเป็นเสน่ห์ของเขา ๆไม่ใช่ให้เขียนในสิ่งที่เขาคิดว่าเขาเป็นมีเสน่ห์ อุ้ยเขียน เดาใจ เดาใจแล้วเดี๋ยวค่อยมาเฉลยว่าถูกหรือไม่ถูกใช่ไหมฮะ จะคุณก็เปิดออกมา แล้วคุณนั่นแหละสองคนจะเป็นคนเฉลยกัน โอเคได้โอเค อุ้ยยากจังอะไรเขียนอะไร ยากจังเลย แบบเป็นอย่างนี้ ได้ เขียนน่าจะนี่ อันนี้คุณคิดว่านี่เป็นเขาน่าจะคิดว่าเป็นเสน่ห์ของเขาอะไรเงี้ย ใช่ โอเค ใช่ คุณภูวินได้คำตอบแล้วไหมครับ ได้ครับ งั้นหันให้คนดูหน่อยฮะ แม่อันนี้เรามองกันได้เลยปะ มองกันได้เลยครับ ทำหน้าเจียนมากกูคิดผิดปะเนี่ย ใช่ ลองอธิบายก่อนทำไมคุณถึงคิดว่าคุณภูวินจะคิดว่าการตัดสินใจก่อนทำอะไรเป็นเรื่องที่มีเสน่ห์ ผมแค่รู้สึกว่าพวกเราสองคนน่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแบบ คือเราสองคนเป็นคนถ่อมตัวอะไรแบบนี้ครับคือเราเป็นคนไม่ค่อยแบบมั่นใจอะไรมากขนาดนั้นนะคือเราแค่คิดว่าเราทำให้ดีที่สุด แต่มันมีสิ่งหนึ่งเลยที่แบบที่ผมเลือกที่จะเวลาจะตัดสินใจทำอะไร ผมจะเลือกให้ภูวินเป็นคนตัดสินใจ เวลาในการทำงานในการเลือกเพลงอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยบอกรู้สึกว่า
การตัดสินใจก่อนที่จะทำอะไรอ่ะมันน่าจะเป็นสิ่งที่แบบผมว่า เป็นเสน่ห์ของเขา ใช่ใช่ใช่ และเขาคิดว่าเป็นเสน่ห์ของเขาด้วย ไม่แน่ใจแต่ผมก็แค่รู้สึกว่า แต่ว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งเลยที่แบบที่ผมว่าเขาทำแล้วมันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย อ่ะคุณภูวินครับ แล้วทำไมคุณถึงคิดว่าเป็นเขามองว่ารอยยิ้มเป็นเสน่ห์ของเขา เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีรอยยิ้มที่ไม่เหมือนใคร อย่าง แต่ เช่น ยิ้มเขากับยิ้มผมมันต่างกันยังไง ยิ้มคุณสดใสกว่าผมเยอะ เพื่อนลองยิ้มระบูบูให้พี่อยู่ฝั่ง ยิ้มระบุ โอ้ยขำอร่อยเว้ย ชอบอ่ะยิ้มระบุ ไม่แต่ว่าอาจจะพูดจริง ๆ คือเขาผมคิดว่าเขารู้ว่าเขาเป็นคนที่แบบยิ้มสวยฟันสวยก็เลยแบบคิดว่าน่าจะเป็นเสน่ห์ที่เขาพราว นอกจากความคำพูดกับความเดียว โอเคอ่ะถูกต้องไหม ก็ สิ่งที่ ก็ถูกนะครับ โอเคภูวินอ่ะคุณภูวินคุณคิดว่าแบบนี้เป็นเสน่ห์ของคุณไหม ไม่รู้เหมือนกันสิ คือขอบคุณมากที่บอกว่าเป็นเสน่ห์ของผม อย่างนี้ไปพูดอีเวนต์เปิดนี่โอ้โหไหลลงหมดแล้วนะ พวกคุณคือผู้โชคดีนะฮะเพราะหลังจากวันนี้ไปก็อาจจะยากหน่อยเดี๋ยวพวกคุณอะไรเนี่ย อ่ะเรามาอันต่อไป อันนี้มันแบบว่าสนุกเล่นๆครับ ครับผม ถ้าอีกคนหนึ่งตั้งฉายาให้อีกคนหนึ่งคำถามนี้ค่อนข้างงงใช่ไหม ครับ มาช่วยกันทบทวนกับผมหน่อย ผมว่าผมเข้าใจอยู่ผมเป็นคนชอบตั้งฉายา อันนี้ ให้คน อันนี้คือข้อสอบแกดแพทปะเนี่ยพี่แบบเชื่อมโยงไม่ได้ ใช่แล้วก็จะตั้งฉายาว่าอะไร หมายถึงถ้าเกิดเป็นภูวินตั้งฉายาให้ผม ใช่ ภูวินจะตั้งว่าอะไรใช่ไหม ใช่ แล้วก็ โอเค น่ะ ถ้า ภูวินจะคิดว่าปอนตั้ ปอนจะตั้งฉายาให้ ให้ ผม คุณว่าอะไรจริงๆผมเรียกไปเรื่อยประจำเวลาต้องลองดูเพราะว่า ลองดู จำได้ ลองดู แต่ มันมีหลายฉายาใช่ไหม คนแบบภูวินไม่ค่อยตั้งฉายาให้ใคร ใช่ผมไม่ค่อยตั้งฉายาให้ใคร แต่วันนี้คุณลองตั้งดูแล้วกัน ผมไม่รู้ด้วยว่าปอนจะตั้งฉายาให้ผมว่าอะไรแป๊บหนึงนะ นี่แต่ละเดาเอา โอเค รายการนี้ชอบ ผมไม่ได้ขอเขาเลย ถ้าอยู่ปกติเขาท่องนินจาคาถาแล้ว อันนี้อยู่นินจารายการที่ชอบ ขอบคุณมากครับปอน ก็ผมไม่มีปัญหา เดี๋ยวโอ้โห ได้ก็ดูถูกนะ เพราะว่าคือโดยปกติแล้วภูวินจะเป็นคนไม่ค่อยตั้งฉายาให้ใคร ใช่ครับผม ใช่แต่ว่าเคยจะชอบเรียกนาดาเคยมีครั้งเรียกผมก็เลยรู้สึกว่าน่าจะเป็นอะไรแบบนั้นแหละ ใช่ ที่ เพราะว่า มัน แบบ จะดูไม่เบียวเกินจะดูจริงจังหน่อย เพราะว่าบางครั้งแบบมันมีแบบปอนหลายคนอยู่ในห้องอ่ะก็เลยเรียกชื่อจริงไปเลยมันก็ง่ายดีครับผม ก็คือคุณจะตั้งฉายาให้เขาด้วยชื่อจริง ใช่แบบคุณนราวิทย์คุณนราวิทย์คุณนราใช่ ย่อลงมาหน่อย ย่อลงมาหน่อย แสดงว่าคุณรู้ใจเขานี่หว่าตาคุณดูพี่แล้วคุณทำหน้านี้โคตรแก่เลยอะใครเก๊กหน้านี้อีกบ้างวะ พี่ได้มาเท่าไหร่พี่ต้องแบ่งพวกผมเลยนะ ของคุณภูวิน ของผมน่าจะต้องมีการออกเสียงแบบพิเศษครับผม มันคือยังไง มิสเตอร์ จำได้ มิสเตอร์แชงแซกเยน ใช่ผมชอบเรียกชอบไม่ มันคืออะไรนี่แสดงว่าแอบฟังแล้วปกติเห็นด้านนิ่งไปหมดแล้ว เวลาเขาชอบเรียกคนอื่นเขาจะชอบแบบให้ฉายา ผมจะให้ฉายาผมจะบอกเอ้ยเอาหน่อยเร็วมิสเตอร์แทงแซกคิวนี่ผมก็เรียกไป หรือว่าแบบใครดีอ่ะพี่เอ็กซ์อย่างเงี้ยที่เป็นผู้กำกับของมิสติในคนทีเขาจะเรียกคุณผู้กำกับนัตพงศ์ ร่วมกับนัตพงศ์ คือเวลาเขาเรียกอะ ก็ เขาจะทำให้ชื่อเล่นมันยาวขึ้น ปกติคนส่วนมากทำให้ชื่อมันสั้นขึ้นใช่ไหมมันจะได้จำง่ายขึ้นคนนี้เขาทำให้มันยาวขึ้น ใช่ ทำให้ผมเลยดิ อยู่อ่ะ ผมกตัญญูที่จริงผมคุณจะตั้งยังไงก็ได้ผมอยากได้ แต่เดี๋ยวขอเวลาได้ว่าอันนี้มันต้องแบบอยู่ดีแล้วมันมาเองอะเดี๋ยวผม ภายในท้ายรายการ มันจะมาเรื่อยๆ ขอ ใช่ ฉายาให้ผมด้วยนะ ได้ ซึ่งผมเคยถามเขานะ เออ ว่าเฮ้ยคือผมมันเป็นคนที่จำชื่อไม่เก่งพี่ผมมีปัญหากับการจำชื่อมาก จริงแล้วนี่คือเพิ่งผ่านมาวันสองวันเองคำถามนี้ ผมก็แบบแบบผมเป็นคนจำชื่อไม่เก่งทำยังไงก็จำชื่อไม่ได้แบบรู้สึกแบบแย่มากเลยบางครั้งเวลาเจอบางคนแล้วผมจำหน้าเขาได้แต่ผมจำชื่อเขาไม่ได้แล้วปอนก็เลยเฉลยว่า
มันต้องแบบคือ มันมีวิธีเหรอ คือผมก็เป็นเหมือนกัน คือตอนที่ผมเข้ามหาลัยแรก ๆอะไรเงี้ยคือพอมันเป็นแบบรั้วมหาลัยมันคนมันเยอะมาก ครับ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วแบบมันก็จะมีเพื่อนแบบหลายสาขา มันมีเพื่อนอยู่คนหนึงอยู่อีกสาขาหนึงผมจำหน้าได้แม่นเลยนะแต่ผม แต่ จำ จำชื่อไม่ออกนึกชื่อไม่ออก คือผมถามเขา4 รอบ ถามชื่อนะ ในช่วงเวลาที่อยู่ในปีหนึ่งอะ ตอนถามออกมาถึงเฮ้ยโทษทีนะนาย ชื่ออะไรนะขอโทษอีกรอบหนึง อ่า ตอนนี้ แล้ว ผมพูดตรงๆนะตอนเนี้ยไม่ใช่การแสดงนะผมจำชื่อเขาไม่ได้เหมือนกัน อ่า เพราะผมไม่ได้ตั้งฉายา อ๋อ แล้วเขาก็เลย แต่ บอก ถ้าเราตั้งฉา คื ยา คือ ไว้ มันเหมือนว่า ใช่ ถ้าเราจำได้เราตั้งฉายากับอะไรสักอย่างในคาแรคเตอร์ที่เราชอบอะไรพวกเนี้ยมันจะแบบมันจะจำได้ อย่างเขาก็เลยบอกผมว่ามึงรู้เปล่าเหตุผลที่กูชอบตั้งฉายาให้คนอื่นอะไม่ใช่เพราะอะไร กูแค่จำชื่อเขาไม่ได้ มันจะมีพี่คนหนึ่งในกองคุณทีที่ ครับ ชื่อ ผม พี่กัปตัน อ่า พี่กัปตันเป็นผู้กำกับซัมเมอร์ไนท์อะไรอย่างเงี้ย ครับผม ผมชอบเรียกเขากัปตันเคปแมน กับตันเคฟแมน ซึ่งแบบ3 วันแรก 3 คิวแรกที่ถ่ายคุณที ทุกคนงง ทำไม กั กั ป ป ตั ตั น น เค ทำไมต้องกับตันเคฟแมนแบบ ก็เรียกเขากับตันสิเพื่อมาทำไม เพราะมันคือตัวการ์ตูนเรื่องหนึ่งลองไปเสิร์ชดูได้กัปตันเคปแมน อ่า ใช่มันจะเป็น แล้ว ตัว มันทำให้เรา เป็น จำ มนุษย์ถ้ำเลย เราก็เลยจะจำเขาได้ จำได้ ว่าเขาชื่อกัปตัน ใช่ครับ เพราะเราเพิ่ม ใช่ เคฟแมนเข้าไป ใช่ครับใช่ครับ ทำไมมึงไม่จำแค่กัปตันล่ะ ไม่รู้อ่ะ มันช่วยให้เซลล์สมองมันลอยหยักเพิ่มขึ้ เฮ้ น ย แหละ ไม่แต่ว่ามันไอคอนิกจริง มันทำให้ในโกมันจำได้จริง อ๋อเหรออ๋อเหรอ ๆ เพราะผมก็จำไปด้วย อ๋อเหรอ จริงๆ อ๋อ จริงๆ คุณก็จำกัปตันเคฟแมนไปด้วย ใช่ รู้ไหมผมจะจำเขาในฐานะกัปตันเคฟแมนด้วยคนหนึ่ง กัปตัน ถึง เคป ผม แม ยัง น ไม่เคยเจอเขาเลย พอมันยาวขึ้นแต่เราจะมีความแบบเฮ้ยอะไรกัปตันเคปแมนเนี่ยมันจะมีความอย่างนั้นอยู่ อย่างน้อยมันก็จะแบบมีชื่อพ่วงมาเนาะ ใช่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  โอเค ผมขออีกสักอันหนึ่งแล้วกันสำหรับ Now You See Me นะครับ ครับ ถ้าเลือกให้ของขวัญได้ 1 ชิ้น คือคิดว่าเขาจะให้อะไรคุณ มันถึงคิดว่า ใช่ ถ้าภูวินจะให้ของคุณได้ 1 ชิ้น คุณคิดว่าเขาจะให้อะไรภูวินครับ ถ้าปอนจะให้คุณ ยากจังเลยอะ นะ โอ้โห มันก็ง่ายๆ กับตันเคปแมนจำชื่อคนยังทำให้ยากเลยลองดูคิดเล่น โอ้ยยากคิดกัน ๆ เฮ้ย ยาก ยากจริง ลูกคอมันลอยจังเลยอะเฮ้ย คิดก่อนคิดก่ คิด อน เล่นๆคิดเล่น ยาก ๆ จริง ได้ ยากจริง ได้เดี๋ยวผมจับเวลาให้ติ๊กตัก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  รบกวนสมาธิเย็นแซวแล้ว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  ยากจังเลย คุณทีเขามีทุกอย่างแล้วสิ เอาอะไรดีวะ เป็นแก้วในรายการกตัญญูทุนไร้ไม่ได้นะมันไม่ได้ออกสอบอะไรนะอันเนี้ย จริงมันไม่ได้ออกสอบแล้วแต่มันยากมากมันยากมาก ครับครับ โอเคเรียบร้อยครับ มาหันมาให้ดูเลยครับ โหโทษนะมันถ้ามันไม่แพงเกินไปงั้นหรือ ไม่คือในกรณีนี้คือผมเข้าใจว่ามันเป็นปลายเปิดแบบ ถ้าเกิดเราตัดคำว่าราคากับมีสิ่งที่เรารู้สึกว่าสนใจอะไรเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยไปในทางเดียวกัน คือถ้าจะให้ของใครสักคนคุณคิดว่าเขาจะซื้อรถให้ ถ้าเกิดรถมัน อันนี้ ราคา ไมเซ็ตแบบคุณทีเลยไมเซ็ตแบบคุณทีเลยของชิ้นแรกที่คุณซื้อในการสานสัมพันธ์ สัก รถเนี่ยเหรอ รถเนี่ยนะแพง อะไรนะ รถเนี่ยนะแพง มันแพงเกินไป รถเนี่ยนะแพง แล้วคุณเป็นหูฟังกับลำโพง ครับผม เอาไปใช้ในรถคันนี้ ก็ใช้แทนแล้วกัน ไม่ต้องต่อแล้วรถเนี่ย ต่อลำโพงแทน อ่ะประมาณนี้เราอยู่ซีบีครับผมครับผม ครับผม เก็บเลยคุยต่อเนี่ย โอ้โห คุยต่ออีกนิดนึง รถเลยเหรอเพื่อน คุยต่ออีกนิดนึง คือจริง ๆ แล้วอ่ะพวกเราสองคนแบบคือพอมันมาถึงวันเกิดทุกปีใช่ไหมมันคิดไม่ออกว่าจะ ว่าจะ ซื้ออะไร ให้ ให้ อะไรกัน ใช่ ใช่ เพราะจริงๆเราสองคนเป็นคนที่ค่อนข้างแบบเรียบๆง่าย ๆอะไรอย่างเงี้ยในการใช้ชีวิตอยู่แล้ว เอาเหรอเรียบง่าย ใช่ครับใช่ใช่ม โอเค ผมมันอาจจะยากไปหน่อยโทษที ไม่เป็นไรนะครับ รถมันเป็นของเรียบๆง่ายๆที่ให้กันนะพี่ นั่นแหละ สำหรับคุณพีก็ แต่สำหรับคุณทีมันสบายมาก ใช่ ซื้ออะไรให้ก็ได้ คุณปอน ครับ คุณจะไม่ทิ้งขยะไม่เป็นที่เพราะกลัวเจ้าที่ตามไปหลอกจริงไหม จริงไหมเนี่ย